วัสดีครับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผม X ธนันเจยสมบัวครับมาคุยกันต่อครับเรื่อง Airbnb ที่เมืองไทยว่าเราจะ manage Airbnb ยังไงโดยเฉพาะเพื่อนๆที่มี condition เหมือนผมนะครับซึ่งเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศแต่ว่าพยายามที่จะ manage คอนโดของตัวเองที่เมืองไทยนะฮะวันนี้ผมอยากมาคุยกับเพื่อนๆเรื่องราคาครับว่าเราจะตั้งราคา Airbnb ของเรายังไงดีโดยเฉพาะการปล่อยเช่ารายเดือน Airbnb รายเดือนซึ่งอย่างน้อยมินิมัม1 เดือนเป็นต้นไปที่ผมทำอยู่โอเคมันเริ่มคุยกันเลยครับการตั้งราคาเราจะตั้งยังไงมันเริ่มกันตรงนี้นะมี3ขั้นตอนครับวิธีแรกที่ผมทำเวลาที่ผมต้องการจะรีเสิร์ชราคาก็คือผมเข้าไปใน Airbnb ครับแล้วผมก็เลือกพื้นที่ที่ผมต้องการจะรีเสิร์ชแล้วผมก็ฟิลเตอร์ว่าโอเคห้องของผมเป็นห้องแบบไหนห้อง1ห้องนอนเท่านั้นหรือ2ห้องนอนรับแขกที่กี่คนแต่จะให้ยิ่งตรงรายละเอียดก็คือฟิลเตอร์ by amenity โอเคห้องมีอะไรบ้างมีสระว่ายน้ำมีอินเทอร์เน็ตมีห้องออกกำลังกายอย่างที่ห้องของเพื่อนๆมีใช่ไหมฮะพอเพื่อนๆฟิลเตอร์ได้ตามนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆทำก็คือแทนที่จะใส่ระบุว่าต้องการจะอยู่วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ซึ่งมันอาจจะไม่ได้โชว์ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่โชว์ทั้งหมดว่าห้องที่มีอยู่ในบริเวณเนี่ยมีห้องไหนบ้างสิ่งที่เพื่อนๆทำได้ก็คือไม่ต้องใส่ไอ้วันเช็คอินเช็คเอาท์ทิ้งมันว่างเอาไว้แต่ว่าฟิลเตอร์อื่นเนี่ยก็คือมีทั้งหมดการทำแบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถเห็นขึ้นมาได้ว่าอ๋อในห้องบริเวณนี้ในห้องลักษณะแบบนี้ที่เหมือนกับห้องที่เพื่อนๆมีเนี่ยมันมีห้องไหนบ้างที่ว่างอยู่ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย Airbnb ถ้าเกิดเราไม่ใส่เช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยมันก็จะ random วันให้เราอาจจะอยู่3 คืน 4 คืนอะไรก็ว่าไปแต่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือรู้แล้วว่าโอเคห้องที่ลักษณะเดียวกับที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยมันมีห้องไหนบ้างในบริเวณนั้นแล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเข้าไปกดทีละอันแล้วก็เลือกวันที่ห้องพวกนั้นเนี่ยว่างแล้วก็ลองเลือก1 เดือนดูว่าราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะนั่นก็คือเทคนิคที่ผมทำในการดูราคาของตลาดว่าโอเคในบริเวณนี้คู่แข่งของเราราคาเท่าไหร่ยังไงนอกจากดูราคาแล้วก็ดูด้วยว่ารูปภาพ description และที่สำคัญที่สุดก็คือรีวิวของห้องต่างๆพวกนั้นเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมฮะเราก็จะพอเกจใช่แล้วว่าโอเคห้องหน้าตาประมาณนี้เขียน description ประมาณนี้มี amenity ประมาณนี้และที่สำคัญก็คือรีวิวประมาณนี้รีวิว5 ดาวเป็น super host หรืออาจจะรีวิวแค่4 ดาว3 ดาวโดนลูกค้าบ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะเขาตั้งราคากันยังไงเท่าไหร่แล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกับห้องของเราเองที่เราคิดว่าโอเคแต่ห้องของเราเองน่าจะอยู่ระดับตรงไหนเราก็เอามาแรงครับว่าดีที่สุดเนี่ยที่เรามองเนี่ยคู่แข่งเราดีที่สุดในบริเวณนั้นราคาเท่านี้แย่ที่สุดราคาเท่านี้แล้วเราก็เอาของเรามาดูว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างน้อยหลักการหนึ่งในการตั้งราคาของเรานะอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2ถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำ Airbnb ในบริเวณที่มันไม่มีAirbnb อันอื่นเท่าไหร่นะสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือโอเคมันอาจจะไม่มีคู่แข่งโดยตรงมาให้เพื่อนๆเปรียบเทียบราคาสิ่งหนึ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือผมจะเข้าไปดูการเช่าแบบรายเดือนปกตินะผมก็อาจจะเข้าไปดูว่าห้องแบบเนี้ยถ้าเกิดเช่ารายเดือนปกติเนี่ยตามเว็บไซต์ทั่วไปแบบ DD Property Fastbase Property TH อะไรก็ว่าไปของประเทศไทยเนี่ยว่าถ้าเกิดเขาปล่อยเช่าเป็นรายปีปกติเนี่ยเขาเช่ากันเดือนเท่าไหร่สมมุตินะครับห้องนี้เนี่ยปล่อยเช่ารายเดือนถ้าเกิดเป็นรายปีเนี่ยเดือนละ 15,000 บาทวิธีคิดของผมก็คือแขกเนี่ยควรจะจ่ายอย่างน้อยถ้าเกิดเขาจะอยู่แค่1 เดือนเนี่ยเขาควรจะจ่ายอย่างน้อย2 เท่าของราคารายเดือนปกติที่มีการทำสัญญาเป็นรายปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเช่ารายปีเนี่ยค่าเช่าอยู่ที่เดือนละ 15,000 ถ้าเกิดทำเป็นแบบ Airbnb เข้าอย่างน้อย1 เดือนผมก็จะตั้งราคา1 เดือนเนี่ย 30,000 เนี่ยสำคัญมากที่เข้าใจตรงกันก็คือ 30,000 คือเป็นราคาที่แขกจ่ายนะฮะนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะตัดลงมาเหลือเราเนี่ยไม่ถึง 30,000 ทีนี้มันจะเหลือเราเท่าไหร่บ้าง Airbnb ปกติเนี่ยเขาจะคิดค่าธรรมเนียมประมาณ 15% ใช่ไหมฮะถ้าเกิดแขกจ่าย 30,000 เนี่ยก็หักไปเลย 15%เพราะนั้นเราเนี่ยก็จะได้ประมาณ85% สูงนะทีนี้มันอาจจะมีcleaning fee ด้วยซึ่ง Airbnb มันอาจจะไม่ได้คิด 15% โดยตรงแต่ว่าตรงนั้นผมคิดว่าเล็กน้อยเพราะว่าถ้าเราปล่อยเช่ารายเดือนเนี่ย cleaning fee มันอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยของ
ราคาโดยรวมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราคาทำความสะอาดนะครับถ้าเกิดเราทำความสะอาดห้องเล็กห้องใหญ่เนี่ยราคาเราไปจ้างคนอื่นทำก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างถ้าเกิดเราไปจ้างฟรีแลนซ์ที่ผมเคยจ้างนะฮะจากบริษัทชื่อ Beneath เป็นบริษัทฟรีแลนซ์ที่เราสามารถใช้แอปสั่งขอทำความสะอาดออนไลน์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเขาคิดถ้าเป็นห้องเล็กสุดสตูดิโอเนี่ยเขาจะคิดอยู่ประมาณ520 บาท540 บาทแล้วก็ถ้าเกิดห้องใหญ่ขึ้นมา1ห้องนอนเต็มฟูล1ห้องนอนก็อาจจะ700 บาทอะไรก็ว่าไปซึ่งนั่นก็เป็นค่าทำความสะอาดที่เพื่อนๆจะตั้งก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆต้องคิดในส่วนพวกนี้ด้วยซึ่ง Airbnb เนี่ยบางทีเขาจะคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดค่าทำความสะอาดสูงเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ลูกค้าไม่อยากเช่ากับเรานะเพราะว่าเขาบอกว่าค่าทำความสูงอันนี้ก็แล้วแต่ strategy ของแต่ละคนนะวิธีที่3จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมมองว่าสามารถใช้ได้ในการเอามาเปรียบเทียบราคาก็คือเอาห้องของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับโรงแรมได้เลยโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นโรงแรมที่มันเป็นแบบเป็น long term service apartment อยู่แล้วเนี่ยบางทีเขาก็มีห้องสำหรับ long term โดยตรงซึ่งโรงแรมพวกเนี้ยก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งของ Airbnb รายเดือนไกลๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบคู่แข่งกับ Airbnb อื่นของเราแล้วเราเอาไปเปรียบเทียบกับการเช่ารายเดือนแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับโรงแรมพวกนี้ด้วยว่าแบบโอเคถ้าเกิดโรงแรมแถวนั้นเนี่ยเขาคิดกันคืนละเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดคนมาอยู่แบบ1 เดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยโรงแรมเขาจะมีส่วนลดให้ไหมแล้วสุดท้ายแล้วใน1 เดือนนั้นน่ะลูกค้าจะต้องจ่ายเท่าไหร่เราก็จะพอเป็นไอเดียของเราได้ว่าการทำ Airbnb ในย่านนี้เนี่ยเราควรจะตั้งราคาประมาณเท่าไหร่ยังไงโดยมองจากมุมมองของลูกค้าว่าเขามาเนี่ยเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่ใช่มองแค่เรารายได้เท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมองจากว่าเราได้รายได้เท่าไหร่อย่างเดียวเนี่ยมันโดนหัก Airbnb มันหักนู่นหักนี่เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เห็นชัดเจนว่าลูกค้าเขาจะคิดกับเราอย่างไรเพราะฉะนั้นผมแนะนำตามนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ1เอาไปเทียบกับ Airbnb อื่นในย่านนั้น2เทียบกับการปล่อยเช่ารายเดือนโดยสัญญารายปีปกติของตึกนั้นในห้องแบบเดียวกับที่เพื่อนมี3ก็คือเอาเทียบกับโรงแรมเลยว่าถ้าเกิดลูกค้าเราจะไปอยู่โรงแรมในเกรดที่คล้ายๆกับห้องที่เรามีเนี่ยแล้วอยู่1 เดือนเขาจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาประมวลผลว่าคุณภาพสิ่งที่เราให้ในห้องของเราเนี่ยลูกค้าเขาได้จะแฮปปี้กับการจ่ายตังค์ให้เราแค่ไหนเพื่อที่เขาจะมาอยู่ในห้องของเรา1 เดือนนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคา Airbnb ของเราก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจะให้ผมช่วยดูแลห้องให้ที่กรุงเทพหรือว่าเพื่อนๆอยากจะมาคุยกันในเรื่อง Airbnb ก็ตามในเรื่อง manage Airbnb จากต่างประเทศก็ตามก็ผมยินดีคุยครับเข้าไปดูลิงก์ใน description ของวิดีโอนี้ได้ผมมีลิงก์ให้เพื่อนๆเข้ามาจองเวลาคุยกับผมได้อยู่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สนับสนุนกันได้โดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากแชร์วิดีโอของผมให้คนอื่นดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ